ถ้าพูดถึงตึกแดงคือเรื่องราวของความวินเทจจะเริ่มจากอะไรก่อนเยอะมากนะรองเท้าไหมบูทวินเทจเราจะไปซอยไหนมันเยอะมากเลยอ่ะนี่เยอะมากกูว้าวแล้วว่าอันนี้มันคือโลกของความแบบวินเทจถุงผ้าก็มาทั้งหมดนี่คือ20 บาทสายเจาะที่นี่ก็มีเขาได้ระดับรางวัลเซอร์ติฟิเคตไปดูชั้น5ที่ว่าเพิ่งเปิดใหม่ผิดคาดสะพรึงไปทั้งแถบเลยค่ะโอ้ยเสื้อน่ารักมาที่นี่ไม่ผิดหวังนี่แหละคือตึกแดงที่เราได้คุ้นชินกันนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตึกแดงเขาเปิดชั้นใหม่ขึ้นมาวันนี้เรื่องราวของวินเทจแล้วก็เสื้อผ้ามือสองเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาจัดกันแบบเต็มๆแบบคุ้มค่าตื่นกันเลยไปถ้าพูดถึงตึกแดงในแบบของโนโตะคือเรื่องราวของความวินเทจใครอยากจะตามหาของตกแต่งบ้านต่างๆที่เป็นวินเทจมาที่นี่ไม่ผิดหวังมีครบถ้วนตั้งแต่ชิ้นเล็กยันไปถึงชิ้นใหญ่ค่ะเดี๋ยวจากตรงนี้เราพุ่งกันไปที่ชั้น3เลยแล้วกันคือเราเนี่ยจะมาในโซนแฟชั่นวินเทจเนาะแล้วก็งานแฮนด์เมดแหละชั้นที่จะขึ้นไปถึงคือพื้นที่ชั้น4แต่ว่าตรงนี้มันก็มีกลิ่นอายของความแบบเห็นไหมเสื้อผ้านู่นนี่นั่นวินเทจของเราเต็มเนี่ยคืออยู่ที่ชั้น4ชั้น5แต่แค่ถึงชั้น3กูว้าวแล้วว่าอันนี้มันคือโลกของความแบบวินเทจแล้วเราคิดดูว่าข้างบนจะอลังการขนาดไหนก่อนนะไปเลยมะปะแฟชั่นวินเทจแฮนด์เมดวันพฤหัส10 โมงถึง 2 ทุ่มเสาร์ถึงอาทิตย์10 โมงถึง 4 ทุ่มอ่ะเฮ้ยผู้คนพลุกพล่านจะเริ่มจากอะไรก่อนเยอะมากนะใครที่สายเสื้อวงเยอะมากอันนี้เป็นการเสื้อยืดนะคะอันนี้คือเสื้อวงใครที่เป็นสายเสื้อวงก็ดูเองว่ามีวงอะไรอยู่บ้างนะแต่นี่ไม่ได้สายเสื้อวงไงก็เยอะมากเหมือนกันค่ะฮาวายไหมอันนี้150 บาทคุณภาพอย่างไรให้ดูงี้ฮาวายเสื้อฮาวายเยอะแยะมากนะผู้หญิงอย่างดิฉันก็ชอบใส่นะจะบอกให้อันนี้ก็เสื้อผ้าวินเทจแมวตื่นตาตื่นใจสุดฤทธิ์กางเกงกางเกงทรงแบบเฮ้ยทำเป็นเล่นอยากได้แต่อันนี้แบบชอบรองเท้าก็ไปเจอแบบวินเทจแบบดร.มาร์ตินรองเท้าไหมบูทวินเทจบูทต่างๆบูทเหลืองเฮ้ยน่ารักอะเท่าไหร่คะพี่อันนี้1,800นี่รองเท้าหนังบูทก็ดีส้นเตี้ยแบบข้อสั้นข้อยาวโดนใจไปหมดเลยค่ะเราจะไปซอยไหนมันเยอะมากเลยอ่ะนี่7 ผืน 100ก็คือเช็ด7 วันเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นซื้อไป7 ผืนวันละผืนเน็กไทก็มีก็จะเป็นแบบมิกกี้เมาส์อะไรต่างๆวินเทจยันหมีภูตรงนี้ก็มากันเลยนะฮะดราก้อนบอลข้างบนนี้เฮ้ยน่ารักใครที่จะแบบอาศัยแบบว่าฮิปปี้น่ารักนะคะ7 ผืน 100เยอะมากเอาไป103 ฟรี 1นะนี้ก็เสื้อยืดน่ารักกรุบกริบเยอะแยะมากมายพิตตี้มั้ยคือน่ารักอะน่ารักเลยอะราวนี้100 บาท150 บาทหมวกถุงเท้าขายไงคะข้อยาว80ค่ะข้อยาว80ข้อยาวๆเลยนะยาวแบบยาวอย่างเงี้ยเสื้อผ้ารองเท้าผ้าเช็ดหน้าก็มาจะขาดเรื่องกระเป๋าไปได้ยังไงล่ะคะเป้นี่ใบขาวน่ารักเอามันน่ารักไงราคาแบบเบาๆเพราะวันนี้ใบนี้เท่าไหร่คะ850อันนี้น่ารักมากเป็นวินเทจจากญี่ปุ่นค่ะแต่สภาพดีมากน่าโดนใช่ไหมล่ะเดินไปเจอชุดเอี้ยม
โอ้ยก็น่าซื้อค่ะมีเยอะ ไปเจอกางเกงทรงลุงเห็นเลยนี่เต็มราวแบบนี้มาเลยไม่ผิดหวังค่ะ ร้านนี้คือเขาแจกฟรีกันหรือเปล่าคือคนเยอะมากอะเยอะมากอยากรู้ราคาเสื้อยืดไหม800มี300มี400มีขึ้นอยู่กับความหายากต่างๆแต่ถ้าคนไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรเอาเป็นว่าถูกใจแบบไหนราคาโดนใจสภาพดีก็ซื้อไปเลย อันนี้นี่คือแบบว่าชอบหลายตัวนะคะ ตัวนี้ก็ดีเลยอะอลาสก้าไหมอลาสก้าสีชมพูเฮ้ยให้ทายตัวนี้เท่าไหร่ให้ทายตัวนี้เท่าไหร่250ว้ายแต่พี่น็อตรู้ใช่ไหมว่าอลาสก้าไม่สามารถใส่ตัวนี้แล้วมีชีวิตอยู่ที่อลาสก้าได้ หนาวเยือกแข็งอันนี้มา different price อันนี้เฮ้ยเหมาะกับเรานะตัวเนี้ยผู้หญิงหวานๆมีแขนพอง200สีแดงนี้น่ารักนะอันนี้150ตัวนี้มันจะมีแบบผูกหลังให้นี่ไปรายการดูเห็นไหมนี่ไงน่ารักปะคิดหนักมากไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็น่าซื้อ3ตัว100หมวกใบละ50เอามาฝรั่งแบบว่าวอดเลยนะกระเป๋าไหมนี่ถุงผ้าก็มานะกระเป๋าผ้าญี่ปุ่น20 บาทคุณพระคุณเจ้ากองกันเป็นภูเขาเหล่ากอเลือกกันเอาเองค่ะทั้งหมดนี่คือ20 บาทโอ้โหสวัสดีค่ะแล้วก็มาเจอคนรู้จักที่เป็นตัวจริงเรื่องเสื้อฮาวายนี่เหรอคะมันนานแล้วนะคะตั้งแต่ยุคตลาดแบบเจกรีนฮาวายมีทั้งฮาวายวินเทจมีทั้งฮาวายธรรมดาเป็นเสื้อวินเทจลายวินเทจอะไรแบบพวกเนี้ยนะครับจุดเด่นของแต่ละร้านอ่ะเขาก็คล้ายๆกันถ้าคิดจะดูเสื้อสไตล์พวกเนี้ยเอาเลือกตัวที่ใช่ใส่ลายที่ชอบราคาไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจเพราะมันเป็นวินเทจเนาะใช่ไหมคะเสน่ห์ของเขาก็อยู่ที่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเลือกลายที่ซ้ำกับชาวบ้านปุ๊บราคามันจะแพงทันทีสมมติว่าน็อตเอาลายเนี้ยไปใส่น็อตดังพอดังปุ๊บอุ้ยเนี่ยเสื้อพี่น็อตสวยเขาขายกันตัว200-300ครับเดี๋ยวไม่ขึ้นมันเป็นพันเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนของเก่าของมันแบบราคามันไม่มีมาไอ้นี่ไงมันก็แล้วแต่ว่าใครจะอะไรยังไงเหมือนพระเครื่องเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมาร้านนี้ไม่ผิดหวังดูกันเอาเองค่ะของมีให้เลือกเสื้อต่างๆเยอะแยะมากพิกัดก็คือฝั่งตรงข้ามร้านขายขนมโบราณได้คูเลยนะกินช็อปกินช็อปกินช็อปมันเยอะมากคือรวมความอลังอะถ้าจะพูดกันถึงเรื่องแฟชั่นนะสายเจาะที่นี่ก็มีเขาได้ระดับรางวัลเซอร์ติฟิเคตเราถึงต้องมาถ่ายดูกันที่น้องพอดีค่ะโบะลงไปน้ำตาไม่มีสักหยดไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเจาะเข้าไปแล้วนี่มาจะได้ครบกันไปเลยช็อปด้วยจะเจาะด้วยจะอะไรก็ว่ากันไปอยู่ที่นี่เลยตึกแดงเรากำลังจะไปชั้น5กำลังจะไปชั้น5ขึ้นไปข้างบนนี้เพิ่งเปิดเลยอะถ้าถามน้องโตคิดว่าเพิ่งเปิดใหม่จะเจอกับอะไรใช่ไหมร้านอาจจะแบบยังไม่ครบก็ได้นะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะผิดคาดสะพรึงไปทั้งแถบเลยค่ะคือขึ้นบันไดเลื่อนมาฝั่งขวาร้านจะเต็มปลี่เลยจริงๆเพราะว่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเราลงไปดูกันปะตอนนี้ในกระแส Y2K เขาไม่ใช่แค่แฟชั่นในเรื่องของเสื้อผ้าขาดได้ไหมเรื่องกล้องฟิล์มร้านกล้องโบราณต่างๆก็มีค่ะเขาครบถ้วนจริงๆนะคะโอ้ยเสื้อน่ารักเข้าไปอีกเสื้อแฟชั่นวาเลนไทน์ของเราต้องเสื้อแฝดแบบนี้1ตัวใส่ได้2คนอย่างนี้อันนี้จะเป็นแบบราคามันเป็นเสื้อ90อย่างเงี้ยก็มีชัดเจนต่อปีชัดเจนอย่างนี้มีคนเล่นอันนี้เป็นงานศิลปะอย่างเงี้ยก็เป็นรถประมาณนี้ครับคือถ้าคนลายไม่เล่นก็มี150ก็มีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าลายหายากอะไรก็มาหาที่ร้านเราก็มีเหมือนกันชอบความเป็นวินเทจแต่ไม่มีความรู้เรื่องของวินเทจอะไรแบบไหนเลยก็ไปเจอน้องที่น่ารักแนะนำว่าวินเทจอะไรยังไงแบบไหนคืออะไรนู่นนี่นั่นกระแสก็มาจากพวกดาราเอาไปใส่แรปเปอร์อะไรเอาไปใส่ประมาณนี้อย่างนั้นถูกไหมนี่งั้นเราก็ใส่เองแล้วเราก็แรปเองงงจริงเราเอามาก็ได้อย่างนั้นก็ได้อยู่เนาะชั้น5เปิดมานานเท่าไหร่แล้วเพิ่งเปิดได้ต้นเดือนพฤศจิกาครับเพิ่งเปิดเพราะว่าคนส่วนมากยังไม่รู้เลยใช่ไหมนี่แหละเดี๋ยวเราถึงมากันใครที่มาสายเบอร์0แบบน้าโตแบบนี้เนี่ยเจอน้องเขานี่ก็คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังเหมือนกันขอบคุณมากๆนะคะแว่นไหมแว่นโอ้โหมองโลกทุกอย่างเป็นสีเหลืองหมดเลยเว้ยเฮ้ยมาแบบฟีลลิ่งเด็กบ้าง
ถามค่ะว่ามีแบบเด็กไหมถ้าต้องการนี่เยอะแยะเลยจ้ะลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดค่ะเห็นไหมเสื้อกันหนงกันหนาวเอี้ยมเอิมต่างๆ ตอบโจทย์ ไม่ผิดหวังค่ะ จัดกันไปเต็มนี่เต็มลานฝั่งนี้เลยค่ะ มีตั้งแต่รองเท้า เอี้ยมกางเกง เสื้อหมวก เสื้อกันหนาว เสื้อกล้าม ครบทุกฤดูกาลวินเทจสำหรับเด็กนะคะ ครบถ้วนค่ะ น่ารักมากนะ 950 น่ารัก ดูสีสัน มันคือยุคนั้นชัดๆ เฮ้ย คู่ควรนะ ต้องนึกถึงดีถ้าแบบว่าเราจะเดินทางอะต่างประเทศหนาวๆเฮ้ย อันนี้ควรซื้ออะใครสายอยากจะไปเยือนฤดูหนาวในแบบวินเทจไม่ผิดหวังค่ะ น่ารัก วินเทจให้สุดของกินมีไหมคะ มีอีก ไอติมขนมปังโบราณโกปีอะไรฟิลลิ่งอะไรอย่างนี้เห็นไหมเป็นแบบวินเทจหิวดิ กินมะเอาปะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง กรอบนอกนุ่มในไส้แน่นๆกำลังดีให้ดูร้านนี้ให้ดูเสื้อกั๊กต่างๆจริงๆเราก็อยากได้นะเสื้อกั๊กอันนี้ข้างบนก็น่ารักนี่จะเป็นแบบอุ่นๆหน่อยนี่แบบเสื้อกั๊กนี่เราเจอแหล่งแล้วนี่พูดจริงๆเลยถ้าจะสะกดคำว่าถูกสะกดไม่เป็นมาร้านนี้ได้1ชิ้น50ไหมอันนี้เป็นเสื้อกระโปรงผู้หญิงเสื้อในตัวละ100ไม่แล้วผ้าดูทั้งหมดมวลก่อนดีสีสันก็มีนะอ่ะใครอยู่บ้านกิฟฟินดอร์เชิญเลยค่ะฝั่งนี้ตัวละ100ซื้อ3ตัวฟรี1ตัวหรือแก๊งตรงนี้คือ2ตัว100อันนี้ไล่เฉดสีนะจ๊ะ60 บาท2ตัว100ก็เท่ากับว่าตัวละ50เนี่ย2ตัว100มีข้างในอีกมีทั้งแก๊งเลยเสื้อขาวก็จะได้สะกดกันไปให้ถูกต้องเลยว่าถูกของดีอะไรอย่างนี้ที่นี่แล้วเยอะมากนะคะไซส์สีต่างๆสภาพดีด้วยเจ๋งมากแต่ถุงเท้าก็มีอีกค่ะเอาถุงเท้ามาดูเยอะมากอันนี้สายถุงเท้าจนแทบจะเปิดร้านถุงเท้าเองได้แล้วชื่นชอบทุกคู่แบบน่ารักราคาก็น่ารักไม่อยากจะบอกเลยว่าถุงเท้าที่ใส่อยู่ในวันนี้ก็คือถุงเท้าที่ช็อปมาในวันนั้นแหละค่ะนี่เสื้อขอบ120แล้วนี่เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช่วินเทจนะคะไม่ใช่มือสองแต่เป็นสไตล์แบบมีความวินเทจมีความแบบ Y2K เสื้อครอปล้วนๆแล้วโตจัดมาตัวละ100อ่ะร้านนี้ก็น่ารักค่ะน้องโตก็ช็อปมาเหมือนกันทีมงานซื้อไปด้วยค่ะน้องโตก็ซื้อมาด้วยบอกแล้วบอกพิกัดให้เต็มส่งต่อความแฟชั่น Y2K ให้กับทุกคนค่ะถามว่าตึกแดงจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนมาทั้งทีมันหิวมีไหมคะมีสิคะไม่ใช่กินธรรมดาบรรยากาศสวยงามมองออกไปเห็นตลาดนัดเจลมโกกๆสบายๆมีพื้นที่ให้เลือกกินอาหารเยอะมากจะยำจะต้มจะตุ๋นจะอะไรก็ว่ากันไปครบถ้วนจริงๆตึกแดงสำหรับเมกะเวกคุ้มค่าตื่นมาที่นี่เนี่ยเงินในกระเป๋าเนี่ยคล่องไปน้อยมากแต่ของที่ได้ไปนี่แบบจัดเต็มอิ่มเอมหัวใจเหมือนเราได้มีส่วนที่มาปลุกชีวิตเสื้อผ้าเก่าให้เขากลับมาส่องสว่างอีกครั้งหนึ่งการเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันนี้เขายังมีชีวิตอยู่เราเป็นคนปลุกชีวิตเขานะจะบอกให้แน่นอนค่ะสำหรับการเดินทางแบบคุ้มค่าตื่นขอบคุณมากๆสำหรับ Hearst ใครอยากจะเดินทางแบบมีความสุขแบบเราโหลดแอปพลิเคชันนะคะ Hearst Thailand ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ